จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปทัศนศึกษาไกลถึงแดนกิมจินะครับความลับผิวดีของคนเกาหลีคืออะไรกันแน่โกลแบบโอ้โหมันดีมากสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังคลาสนะครับวิดีโอที่จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนอกห้องเรียนส่วนผสมสกินแคร์กันบ้างนะครับคือจะต้องบอกก่อนว่าวิดีโอเนี้ยตอนแรกขอสารภาพเลยว่าจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปทัศนศึกษาไกลถึงแดนกิมจินะครับคือจะพาทุกคนเนี่ยไปบุกร้าน Olive Young กับอิงซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ Olive Young เนี่ยเป็นเหมือนยานแม่ของสกินแคร์เลยก็ว่าได้นะครับคือเป็นร้านที่คล้ายๆกับวัดสันบ้านเราแล้วแต่ว่าจะยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับมีสกินแคร์เยอะมากก็คือตื่นเต้นมากที่จะได้พาทุกคนไป Olive Young ด้วยแต่โมเมนต์ที่เดินเข้าร้านปุ๊บนะครับก็คือเพลง New Jeans นะครับเพลง Blackpink ก็คือเสียงดังมากไม่สามารถถ่ายในนั้นได้นะครับเพราะว่าช่องเราเป็นช่องเล็กๆที่ไม่มีเงินจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะครับก็เลยไปซื้อสกินแคร์ที่แบบสนใจมานะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำเป็นวิดีโอ unboxing ให้เพื่อนๆทุกคนดูกันแทนละกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้ว่าเคล็ดลับผิวดีของคนเกาหลีคืออะไรนะครับมันอยู่ที่สกินแคร์ของเขาจริงหรือไม่เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับสกินแคร์เกาหลีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสกินแคร์ที่น่าสนใจมากๆในมุมมองอีกนะครับคือเขาเป็นประเทศที่ลงทุนเรื่อง research and development เกี่ยวกับส่วนผสมสกินแคร์เยอะมากเลยนะครับคือรัฐบาลเขาสนับสนุนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็จนทุกวันนี้มันกลายเป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็กลายเป็นประเทศที่ส่งออกสกินแคร์แบบอันดับต้นๆของโลกเลยก็จะมีสกินแคร์หลายๆตัวที่อิงพูดถึงวันนี้ที่เพื่อนๆทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับตัวแรกที่อิงซื้อนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับตัว Dr. G Red Blemish นะครับ Dr. G ตัวนี้นะครับมีประวัติที่น่าสนใจมากๆเลยจริงๆแบรนด์นี้น่าจะยังไม่ได้ขายในไทยนะแต่ว่ามันเป็นตัวที่ยอดขายอันดับ1ในเกาหลีมาหลายปีซ้อนมากๆแล้วนะครับประมาณ3หรือว่า4ปีซ้อนแล้วนะครับโอ้น่าสนใจมากแล้วประวัติของเขาเนี่ยมันน่าสนใจมากทุกคนคือตัวนี้จริงๆแล้วไม่ได้เริ่มขายใน Olive Young หรือว่าในร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับเขาเริ่มขายในร้านที่ชื่อว่า PX Store นะครับ PX Store คืออะไรใช่ไหมผู้ชายเกาหลีทุกคนเนี่ยจะต้องเข้ากรมคือไปเป็นทหารเลยเป็นเวลาประมาณ2ปีนะครับถ้ายังจำไม่ผิดเนาะเวลาที่เขาอยู่ในกรมเนี่ยเขาจะไม่สามารถออกมาโลกภายนอกได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีร้านสะดวกซื้อเป็นของเขาเองชื่อว่า PX Store ของที่ขายในนี้จะเป็นของที่ราคาน่ารักแล้วก็จะเป็นของที่ back to basic ส่วนผสมเรียบง่ายนะครับแต่ว่าทำงานได้ดีเนาะเพราะว่าในมุมมองของแบรนด์เองเนี่ยขายของแพงไม่ได้แปลว่าส่วนผสมก็ต้อง back to basic ไม่สามารถใส่อะไรที่เว่นเวอร์ได้นะครับเขาก็เลยออกตัวนี้มาขายใน PX Store อย่างเดียวปีแรกที่ขายใน PX Store นะเป็น moisturizer ที่ยอดขายอันดับ1ของ PX Store ทันทีเลยเพราะว่าทหารที่อยู่ในค่ายเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่ฝึกฝนมาทั้งวันในแดดตอนเย็นมาใช้ moisture ตัวนี้แล้วผิวแบบปลอดประโลมได้ดีมากๆลดอาการระคายเคืองได้ดีมากหลังจากนั้นเนี่ยหลังจาก2ปีผ่านไปเนอะทหารก็เรียนจบออกมาสู่โลกภายนอกแล้วก็มาเขียนรีวิวเยอะมากจนคนเริ่มแบบว่าเฮ้ยมอยเจอร์ตัวนี้มันคืออะไรฉันอยากลองมากเลยตอนนั้นเนี่ยมีการหิ้วออกมาขายเยอะมากอัพราคาแบบ3เท่า4เท่าเลยดร. G เขาก็เห็นเขาก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาเป็นเวอร์ชั่นที่ขายข้างนอก PX Store นะครับซึ่งปีแรกที่ขายยอดขายพุ่งเป็นอันดับ1ของเกาหลีเลยเป็นมอยเจอร์ที่ขายดีที่สุดแล้วก็ยังขายดีที่สุดอยู่ 3-4 ปีซ้อนแล้วครับน่าสนใจมากๆเลยโอเคครับส่วนผสมของตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะขอดูโพยนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือเขาชูสารสกัดของ Centella นะครับมีเยอะมากมี Centella Asiatica Leaf Extract นะครับมี Madecassoside แล้วก็มี Asiaticoside นะครับเป็นส่วนประกอบสำคัญหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญที่สามารถพบได้ในตัวใบบัวบกนะครับตัวพวกนี้เนี่ยมันก็จะช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีนะครับลดอาการระคายเคืองได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีส่วนผสมโปรดของอิงนะครับตัว Niacinamide สามารถช่วยลดความมันช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวได้นะครับแล้วก็ลดพวกจุดด่างดำต่างๆได้ด้วยนะครับเอาออกมาให้ดูเลยดีกว่านี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เขาเพิ่งอัปเกรดเมื่อปีที่แล้วด้วยก็คือเขาบอกว่าเขาเพิ่มสารสกัดจากใบบัวบกเข้าไปให้อีกแบบ2เท่าเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มันก็จะยิ่งแบบปลอบประโลมผิวได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีตัว Panthenol นะครับกับ Glycerin เป็นตัวที่ช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้ดีนะครับแล้วก็ยังมีตัว Allantoin ช่วยปลอบประโลมผิวเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ EGCG หรือว่า Epigallocatechin Gallate นะครับตัวนี้ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวจะโชว์เนื้อให้ดูนิดนึงละกันตัวนี้สารภาพว่ายังไม่เคยใช้เหมือนกันนะอุ้ยเขาเก๋มากเลยอะเกาหลีทำแพคเกจจิ้งเก่งมากทุกคนคือทำเพื่ออะไรอะไม่รู้แต่ว่ามันเก๋มากเลย
ดูสิโอ้เนื้อเป็นเจลแต่เป็นเจลที่แน่นนะครับโอ้เนื้อดีมากเนื้อมันแบบคือมันเป็นเจลที่แน่นพอทาลงไปบนผิวปุ๊บอะมันยังมีความแน่นอยู่แต่ว่ามันเกลี่ยเหมือนเนยอะจากมุมมองผู้ผลิตนะเวลาที่เห็นเนื้อแบบนี้มันชื่นใจมากๆเลยคือรู้เลยว่าเขาหาสัดส่วนของน้ำกับน้ำมันมาได้เพอร์เฟกต์มากเลยอะคือสัมผัสได้เลยว่าเนื้อมันจะเป็นซิลิโคนเบสนะครับคือมันจะเกลี่ยแบบลื่นมันจะไม่กึกบนผิวเวลาที่เราสเปรดมันนะครับคือเนี่ยอิงถึงบอกว่าเนื้อเหมือนเนยเพราะว่าเกลี่ยง่ายมากแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มมากๆนะครับแล้วก็ซิลิโคนพวกนี้พวกกลุ่มไดเมทิโคนนะครับมันช่วยสร้างเกราะป้องกันผิวนะครับแล้วก็ปกป้องการระเหยของน้ำออกจากผิวได้ดีมากๆเลยโอเคตัวนี้ก็เดี๋ยวอิงจะขอลองไปใช้ต่อเนื่องก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังเต็มๆอีกทีละกันเนาะความรู้ใหม่ของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับว่าจริงๆแล้ว Physiogel ตอนนี้เป็นบริษัทเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อก่อนนะครับเป็นบริษัทของ GSK ถ้าจำไม่ผิดมันคือของอังกฤษใช่ไหมใช่แต่ว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมาก่อนโควิดนะครับเกาหลีทางบริษัท LG นะครับเขาก็ซื้อกิจการของ Physiogel ในเอเชียแล้วก็อเมริกาเหนือทั้งหมดนะครับอิงว่าหลังจากที่ซื้อมานะ Physiogel มีความวัยรุ่นมีความทันสมัยมีความเก๋ส่วนผสมเขาดีขึ้นเยอะมากต้องบอกว่าจริงๆแล้วจุดเด่นของ Physiogel ที่ทำให้ทุกคนหลงรักแบรนด์นี้ตั้งแต่แรกนี่ก็คือส่วนผสมกลุ่ม Biomimic Technology ของเขานะครับก็คือส่วนผสมที่มันมีโครงสร้างคล้ายๆกับเกราะป้องกันผิวของเราอยู่แล้วเนอะเวลาที่ทาลงไปปุ๊บเนี่ยเขารีเสิร์ชมาเยอะมากเลยว่าสามารถช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวลดอาการระคายเคืองได้นะครับแล้วก็ลดการระเหยของน้ำออกจากผิวได้ใครที่มีผิวระคายเคืองอักเสบต่างๆเนี่ยใช้ตัวเทคโนโลยีของเขาตัวนี้พบว่าผิวแบบดีขึ้นเยอะมากๆนะครับเกาหลีเนี่ยเขาก็เก็บสิ่งนี้เอาไว้แต่ว่าเพิ่มความเป็นเกาหลีเข้าไปความแบบ innovative ความทันสมัยของเขาเข้าไปหมดเลยที่ยังไม่ได้มีขายในไทยนะครับเป็นเหตุผลที่ซื้อมาแล้วดูแพคเกจจิ้งน่ารักมากเลยนะครับมันคือตัวนี้ Physiogel Daily Moisture Therapy UV Sun Lotion for Dry Skin นะครับตัวนี้เป็นกันแดดรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วที่เกาหลีนะครับยังไม่ได้มีขายที่ไทยเลยถ้าใครจำได้เนี่ยที่ไทยเขาเพิ่งนำเข้ากันแดด Physiogel มาขายเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นตัวที่อิงก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับเดี๋ยวขึ้นตึ้งอินเสิร์ต แต่ว่าสูตรใหม่ตัวนี้มีคนบอกว่าดีกว่าสูตรเก่าที่เขาเอามาขายเมื่อปีที่แล้วอีกนะครับเดี๋ยวอิงจะโชว์ให้ดูตัวนี้เนี่ยมันเป็นกันแดดแบบเคมีคอลล้วนนะครับคือใช้แต่ฟิลเตอร์เคมีคอลอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดใครอยากดูความแตกต่างระหว่างฟิลเตอร์มิเนอรัลเคมีคอลไฮบริดต่างๆก็สามารถไปย้อนดูได้ในวิดีโออันนี้ของอิงนะครับเดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้นะครับตัวนี้เป็นกันแดดเคมีคอลอย่างเดียวแปลว่ามันจะไม่ทิ้งความขาวเลยฟิลเตอร์เคมีคอลเนี่ยข้อดีของมันคือไม่มีความขาวแต่ว่าข้อเสียของมันบางครั้งก็คืออาจจะแสบผิวได้ระคายเคืองได้ในบางคนนะครับแต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวอิงจะมาลองดูนะครับคิดว่า Physiogel เขาไม่น่าจะทำให้ผิดหวังนะครับเดี๋ยวจะโชว์เนื้อให้ดูนะครับนี่ดูสิโอ้โหเป็นเนื้อนมเลยอะมันดีมากโอ้ยมันดีมากเลยอะอยากร้องไห้คือมันเกลี่ยง่ายมากเลยนะแต่ว่ามันชุ่มชื้นมากๆคิดว่าคนที่มีผิวมันอาจจะไม่ค่อยเลิฟสิ่งนี้ใช่ไม่ค่อยเหมาะมันฉ่ำมากเลยดูดิแต่ผิวแห้งนี่คือสวรรค์เลยนะโกลแบบโอ้โหหน้าเหมือนโดนัทไหม เหมือนคริสปี้ครีม ตัวนี้ชอบเดี๋ยวจะเอาไปลองดูนะครับตัวนี้นะครับใช้ฟิลเตอร์เคมีคอลรุ่นเก่า2ตัวนะครับตัว Octinoxate แล้วก็ Octisalate นะครับแล้วก็รุ่นใหม่3ตัว Enzulzol Uveal A+ แล้วก็ Tenasorb S นะครับโดยรวมเป็นกันแดดที่คิดว่าประสิทธิภาพดีเนื้อดีนะครับเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งนะครับตัวนี้กดกันได้นะครับร้านพรีออเดอร์จดโน้ตเอาไว้ด้วย ตัวต่อไปนะครับตัวนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะสนใจกันมากๆเลยนะครับในตอนนี้ก็คือ Rejuran นะครับ Rejuran ชื่อนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นใช่ไหมช่วงนี้เพราะว่ามันกำลังฮิตมากๆในคลินิกนะครับแต่ว่าไม่ได้ฮิตสกินแคร์นะจะฮิตเป็นตัวฉีดเข้าผิวใช่ไหมแต่ว่าอิงก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไปทริปเกาหลีครั้งนี้ว่าจริงๆ Rejuran เขาก็ทำสกินแคร์มาขายเหมือนกันนะครับ Rejuran เนี่ยจริงๆแล้วเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า PDRN นะครับหรือว่า Polydeoxyribonucleotide นะครับมันก็คือ DNA จากแซลมอนเกาหลีคือที่เกาหลีเนี่ยเขาจะทำการ purify เจ้าตัว DNA ของแซลมอนนะคะเพราะเขาวิจัยมาแล้วเขาบอกว่า DNA ของแซลมอนน่ะมีความคล้าย DNA ของมนุษย์มากที่สุดเขาก็เลยทำการสกัดออกมาแล้วก็ฉีดเข้าผิวของเรานะครับเขาบอกว่ามันจะสามารถกระตุ้นการทำงานของผิวได้แบบหลากหลายกลไกมากๆเลยเดี๋ยวจะขึ้น insert ไว้ให้แล้วกันนะครับแต่ว่าหลักๆในนี้เขาบอกว่ามันจะสามารถซ่อมแซม DNA ของเราได้สามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ทำให้ผิวเนี่ยริ้วรอยลดลงอาการอักเสบลดลงคือช่วยได้แบบ
แบบทุกอย่างบนโลกนี้ซึ่งก็ Amazing เหมือนกันนะ Amazing เกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับต้องบอกว่างานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยทำโดยบริษัทของเขาเองนะครับมันก็จะต้องใช้วิจารณญาณในการอ่านแล้วก็การตีความนิดนึงแต่ว่าเท่าที่อ่านมานะมันก็ชี้ไปในทิศทางที่ดีมากๆนะครับแล้วเขาก็มีพวก clinical trials ต่างๆเพื่อมา back up เยอะนะครับทีเนี้ยอิงก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาก็มีตัวเนี้ยใน skin care เหมือนกันแต่ว่าเขาเรียกมันว่า CPDRN นะถ้าอิงจำไม่ผิดนะครับคือเป็นตัว PDRN ที่ดัดแปลงมาสำหรับ skin care แล้วก็การทาลงบนผิวโดยเฉพาะนะครับสำหรับอิงเนี่ยก็ยังคิดว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ออกไปทางกิมมิคนิดนึงนะครับวิจัยก็อาจจะยังไม่ได้แน่นหนาเท่าไหร่แต่ก็ชี้ไปในทิศทางที่ดีละกันเนาะตัวต่อไปนะครับตัวนี้เลยแบรนด์ Estura ไม่แน่ใจว่าอิง pronounce ถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่าแบรนด์เนี้ยมันดังมากที่เกาหลีตอนนี้ทุกคนซึ่งอิงไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยอ่ะไม่มีขายที่ไทยเหมือนกันนะครับแพคเกจจิ้งดีอีกแล้วนะครับอิงไปถามเพื่อนเกาหลีมาเขาบอกว่า Estura เนี่ยมันเหมือนกับ CeraVe ของเกาหลีเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับส่วนผสมที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวเหมือนกันนะครับตัวที่เขาใช้นะครับเรียกว่า Hydroxypropyl Bispalmite MEA นะครับหรือว่า Ceramide PC 104นะครับชื่อทางการค้าของเขาซึ่งอิงก็เข้าไปหาข้อมูลของตัวนี้มาบ้างแล้วนะครับเขาบอกว่ามีวิจัยจากบริษัทขายสารนะครับที่ชี้ว่าสามารถช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็ลดการระเหยของน้ำได้ดีมากๆและข้อดีของมันที่เหนือกว่า Ceramide อื่นๆแล้วกันนะครับก็คือมัน formulate ง่ายมันไม่ต้องต้มด้วยอุณหภูมิที่สูงมากๆนะครับทำให้สามารถทำงานด้วยง่ายใส่ในผลิตภัณฑ์แปลกๆได้นะครับแปลกๆหมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่าสามารถใส่ในผลิตภัณฑ์ที่เนื้อเนี่ยไม่ต้องเป็นครีมหนักมากก็ได้แล้วก็มันมีราคาที่น่ารักกว่าเซรามายทั่วไปนะครับคือราคาถูกกว่าแต่ว่าเห็นผลได้ดีพอๆกันนะครับก็เลยสามารถทำให้เข้าถึงสกินแคร์ที่ดีที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวได้ดีมากๆโดยที่ไม่ต้องมีงบเยอะก็ได้นะครับนี่นะครับเนื้อของตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเลยโอ้ยชอบเนื้อแบบนี้มากชอบเนื้อแบบนี้มากคือจริงๆอ่ะกะจะทำโทนเนอร์เนื้อแบบนี้สำหรับอิงกุด้วยเพราะว่าเป็นคนรักเนื้อแบบนี้มันจะเป็น emulsion ที่เป็นเนื้อขุ่นนะครับแต่ว่าชุ่มชื้นมากแต่ว่าไม่หนักผิวเลยนะครับนี่อย่างที่บอกไปเลยคือชอบที่เกาหลีอ่ะเขาสามารถใส่พวกส่วนผสมเสริมเกราะป้องกันผิวมาได้ในฟอร์แมตแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่ innovative มากๆแล้วก็เอาใจคนที่มีผิวมันแล้วก็เอาใจคนที่อยู่ใน climate อย่างประเทศไทยที่มันร้อนชื้นไม่สามารถทาพวกเซรามายในผลิตภัณฑ์ที่หนักได้นะครับตัวนี้น่าสนใจมากเลยแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับตอนที่ไปเดินออลิฟยังอ่ะเป็นโมเมนต์ที่แฮปปี้มากๆในฐานะผู้ผลิตเพราะมันได้เห็นอะไรที่แบบโหทำให้เราขนลุกจริงๆอ่ะแล้วก็ทำให้เราอยากจะทำของที่ดีเหมือนกันออกมาขายบ้างนะครับอีกตัวหนึ่งที่ไม่ซื้อเลยก็ไม่ได้นะครับคืออิงวิ่งไปหยิบมาใส่ตะกร้าโดยด่วนเลยพอเห็นมันนะครับก็คือตัว Brown Lab Line ถั่วเหลืองของเขานะครับหรือว่า Soybean ซึ่ง Soybean Extract หรือว่าสารสกัดจากถั่วเหลืองเนี่ยมีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากนะครับว่าช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวได้ทำให้ผิวดูสว่างมากขึ้นลดพวกรอยดำต่างๆได้ดีนะครับตัวนี้ใส่พวกส่วนผสมที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวมาเยอะมากนะครับมี Ceramide NP NS AP AS EOP นะครับแล้วก็ส่วนผสมช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวอื่นๆอย่างเช่นคอเลสเตอรอลแล้วก็ไฟโตสฟิงเกอร์ซีนนะครับถ้าดูตรงเนี้ยจะคล้ายๆกับพวกแบรนด์ CeraVe มากๆเลยเนาะแต่ว่าจะเด่นตรงที่เขาเสริมตัวซอยบีนเข้ามาเพิ่มความกระจ่างใสได้ด้วยนะครับก็เลยน่าสนใจตัวเนี้ยน่าใช้มากเลยโอ้เนื้อเป็นเซรั่มหนึบๆนะครับเป็นเซรั่มใสคล้ายๆเจลเลยเป็น water base นะครับมันต้องอย่างนี้แหละเกลี่ยง่ายมากนะครับรู้เลยว่ามีความหนึบของกลิเซอรินอยู่เยอะนะครับกลิเซอรินคือตัวช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้ดีมากๆนะครับใครที่มีผิวขาดน้ำผิวแห้งเนี่ยน่าจะเลิฟตัวนี้มากๆเลยเนี่ยมีอยู่หน้าเดียวอะแต่ว่าอยากใช้ของเยอะมากเลยต้องทำยังไง สิ่งต่อไปที่ซื้อมาก็คือมาสก์หน้านะครับซึ่งหยุดอย่าเพิ่งลากอิงในคอมเมนต์นะครับ เหตุผลที่อิงซื้อมาเนี่ยก็เพราะว่าอิงอยากจะรู้ว่าเขาผลิตสิ่งนี้ได้ยังไงอ่ะมันเป็นซองที่ไม่ได้ใช้อลูมิเนียมนะครับคือเพื่อนๆทุกคนอ่ะจะรู้ว่าทำไมอิงถึงไม่ชอบมาสก์หน้าเนอะเพราะว่ามันรีไซเคิลต่อไม่ได้แล้วมันเป็น single use plastic วัสดุที่มันรีไซเคิลต่อไม่ได้ด้วยอ่ะแต่ทีเนี้ยไปเจอ2ตัวนี้มานะครับของ Our Vegan นะครับไม่แน่ใจว่าของแบรนด์อะไรแล้วก็ของ Abib นะครับอันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีดูสิทุกคนมัน
จะเป็นซองพลาสติกใสที่ไม่มีอลูมิเนียมเคลือบเลยอะก็เลยในฐานะผู้ผลิตอะตื่นเต้นกับสิ่งนี้นะครับว่าเขาทำมันได้ไงก็เลยซื้อมาเป็นตัวอย่างเดี๋ยวจะลองส่งไปให้ที่โรงงานชำแหละดูนะครับว่าเขาทำได้ยังไงแล้วก็มันเป็นโซลูชันที่ดีจริงๆหรือเปล่าเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามันมีโซลูชันที่ดีเนี่ยเราจะได้ consider ว่าเราอยากที่จะทำแมสหน้าหรือเปล่าในอนาคตนะครับอันนี้คือพูดในเชิงของแบรนด์อิงนะครับก็ซื้อเป็นตัวอย่างเนาะต่อไปนะครับอันนี้น่าสนใจมากมันเป็น outdoor patch กัน UV ที่ออลิฟยังอะเป็นทั้งเชลฟ์จะมีขายแต่พวกเนี้ยหลายแบรนด์มากๆเลยอะเหมือนเป็นแผ่นที่เอามาแปะเพื่อกัน UV เวลาที่ออกกำลังกายจะได้ไม่ต้องถือร่มหรือว่าจะได้ไม่ต้องใส่หมวกซึ่งหมวกมันก็กันได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่อะตัวนี้มันแนบไปกับผิวเลยมันจะได้ปกป้องผิวบริเวณนั้นจาก UV ได้แบบ 100% เลยนะครับเดี๋ยวลองแกะดูสักอันมาอิงก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมันเป็นยังไงเนี่ยคอนเซิร์นตอนนี้คือมันจะร้อนไหมไม่รู้เพราะว่าแค่อิงใช้แมส reusable บางอันอะมันก็ร้อนแล้วอะยิ่งถ้าไปออกกำลังกายออกแดดด้วยนะโอ้มันเหมือนพลาสเตอร์ยาเลยอะใช่แปะไว้ตรงไหนดีกว่าแปะตรงนี้กันแล้วกันเฮ้ยมันก็สบายผิวนะทุกคนคือมันเย็นๆน่ะแต่ไม่รู้ว่าพอเหงื่อออกอะแล้วมันจะยังไงไงมันจะยังสบายผิวอยู่ไหมเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจะลองเอาไปใช้ดูนะคะไปตีเทนนิสแล้วเดี๋ยวจะมารายงานอีกทีนึงแต่ใช้ได้ครั้งเดียวนะค่อนข้างเปลืองนะอิงว่า single use นะครับทุกคนว้ายโอเคครับต่อไปนี่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสิ่งที่คิดว่าน่าสนใจที่เจอในออลิฟยังแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาบ้างนะครับเพราะว่าเราก็มีงบจำกัดเนอะเราไม่สามารถซื้อทุกอย่างบนโลกนี้ได้นะครับอย่างแรกเลยนะที่อิงแบบ amazing มากนะครับคือในร้านสะดวกซื้อที่เกาหลีอะหรือว่าพวกร้านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยหาโรลออนหา deodorant หาที่แบบระงับกลิ่นกายหรือว่ากลิ่นรักแร้ไม่ได้เลยแต่ว่าสิ่งที่ amazing มากนะคืออิงถ่าย TikTok ตอนที่อยู่เกาหลีนี่แหละแล้วก็เป็นคลิปที่ไวรัลมากคืออิงลงไปที่สถานีรถไฟได้ขึ้นรถไฟมานะครับเป็นช่วง rush hour ตอนเลิกงานเลยแล้วก็มันเป็นประสบการณ์รถไฟสยองขวัญสุดมรณะที่ไม่ใช่กงยูกับซอมบี้แต่ว่าแย่กว่านั้นอีกนะครับคือคนบนรถไฟอ่ะมีกลิ่นตัวที่แรงมากนะครับมันเป็นกลิ่นที่แบบอธิบายได้ยากมากเลยอ่ะมันผสมกันอยู่ตรงนั้นซึ่งแบบมันขนลุกมากๆอธิบายด้วยคำได้ยากมากนะครับคือบอกเลยว่ากลิ่นของความเปรี้ยวและความอับคือใน TikTok อธิบายเลยว่าไม่เข้าใจว่าคนเขาไม่ได้อาบน้ำมาตั้งแต่แดจังกึมยังออนแอร์หรอหรือยังไงซึ่งคนก็เข้ามาปกป้องโอปป้าเยอะมากใน TikTok นะครับแล้วก็มาบอกว่าเคยอ่านงานวิจัยมาชี้ว่าคนเกาหลีอ่ะเขาไม่ได้มีกลิ่นตัวไม่ใช่หรอนี่ก็เลยแบบเฮ้ยงานวิจัยอะไรวะเพราะเราก็เหมือนจะเคยได้ยินมาเหมือนกันก็เลยคืนวันนั้นนั่งอ่านงานวิจัยถึงตี 4นะครับนี่คือไปเที่ยวแต่ว่าศึกษามาเรียบร้อยนะครับคือจริงๆแล้วอ่ะข้อมูลมันเยอะมากทุกคนแต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยละกันนะครับสรุปง่ายๆนะครับคือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพบยีนตัวหนึ่งในร่างกายของมนุษย์ที่ชื่อว่า ABCC11 นะครับเขาพบว่าใครที่มียีนตัวนี้ที่ไม่ได้ทำงานจะ1เลยมีขี้หูที่แข็ง2เลยคือมีเหงื่อที่บริเวณรักแร้ที่น้อยกว่าปกติ3คือเหงื่อตรงนั้นน่ะที่รักแร้มันจะไม่กลายเป็นกลิ่นเหม็นเขาพบว่าคนเอเชียประมาณ 80% น่ะมี ABCC11 ที่ไม่ทำงานและคนเกาหลีเกือบ 100% มี ABCC11 ที่ไม่ทำงานแปลว่าเฮ้ยคนเกาหลีอ่ะเขาไม่มีกลิ่นรักแร้จริงๆทุกคนอ้าวแล้วอิงโกหกเหรอเรื่องกลิ่นตัวคนบนรถไฟพี่สาวนะครับพี่สาวต้องอย่าลืมว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์เรามีต่อมเหงื่อทั่วร่างกายนะครับไม่ใช่แค่บริเวณรักแร้อย่างเดียวคือต่อมเหงื่อที่รักแร้เราอ่ะจะเรียกว่า apocrine นะครับซึ่งมันจะอยู่แค่ตรงนั้นแหละแต่มันก็จะมีต่อมอื่นๆต่อม ecrine นะครับที่มันอยู่ที่เท้าของเราอยู่ที่แขนหลังต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าชะล่าใจไปนะทุกคนยังไงมนุษย์ก็ต้องอาบน้ำนะครับไม่งั้นกลิ่นตัวมันก็จะมาเป็นธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นหยุดแก้ตัวแทนโอปป้าได้แล้วนะครับซึ่งมันก็กลับมาที่ร้านสะดวกซื้อนะครับก็เลยกลายเป็นว่าอิงไม่เจออะไรที่เกี่ยวกับ deodorant หรือว่าเกี่ยวกับระงับกลิ่นที่รักแร้เลยแต่ว่าเจอโซนที่ระงับกลิ่นเท้าที่ใหญ่มากๆมีสิ่งที่เรียกว่าฟุตแชมพูด้วยอะงงมากว่าคืออะไรมันคือสบู่ที่ใช้ล้างเท้าโดยเฉพาะเลยอะเป็นคำสันนิษฐานของอิงแล้วกันว่าจริงๆแล้วบนรถไฟขบวนนั้นอาจจะไม่ใช่กลิ่นรักแร้จริงๆแต่ว่าอาจจะเป็นกลิ่นอื่นๆก็ได้นะครับแล้วก็บวกกับว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาก็อาจจะซักผ้าน้อยลงด้วยก็เป็นไปได้นะครับโอเคสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือที่เกาหลีอ่ะมี men's skincare หรือว่า skincare โซนสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเยอะมากของเยอะมากๆและมีแบบ physio gel แบบลายผู้ชายหมดเลยนะครับมี Dr. G ลายผู้ชายหมดเลยเดี๋ยวจะขึ้น insert ไว้ให้ก่อนอื่นถามก่อนเลยดีกว่าว่า
ผู้หญิงกับผู้ชายต้องใช้สกินแคร์ที่แยกตามเพศหรือเปล่าเนอะจริงๆแล้วอิงเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วว่าถ้าเกิดเอาผิวของผู้ชายกับผิวของผู้หญิงมานะมาดูเราจะไม่เห็นความแตกต่างของผิวเลยเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยด้วยซ้ำว่าผิวอะไรคือผิวของผู้ชายผิวอะไรคือผิวของผู้หญิงนะครับแล้วมันมีงานวิจัยเยอะมากที่พยายามหา correlation ว่ามันแตกต่างกันยังไงมีคนทำ analysis ออกมาแล้วว่าจริงๆแล้วยังสรุปไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าผิวของผู้ชายกับผู้หญิงแตกต่างกันจริงไหมเพราะฉะนั้นในมุมมองของอิงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อสกินแคร์ที่แยกตามเพศนะครับโดยเฉพาะเมื่อมันมี price discrimination อยู่เยอะสกินแคร์ของผู้หญิงอ่ะมักจะแพงกว่าสกินแคร์ทั่วไปสกินแคร์ของผู้ชายโดยเฉพาะก็มักจะแพงกว่าสกินแคร์ทั่วไปอิงเลยสรุปได้ว่าจริงๆแล้วเป็นแค่การตลาดหรือเปล่าที่แบรนด์พวกนี้สร้างสกินแคร์เพื่ออัพราคาให้แพงขึ้นแล้วก็ขายได้ในกำไรที่มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ใดๆก็ตามก็ยังชื่นใจที่เห็นสกินแคร์เมนเซกชันที่ใหญ่แล้วก็ครบมากๆในเกาหลีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะมีผู้ชายบางคนแหละที่ไม่รู้แล้วก็อยากจะซื้อสกินแคร์ผู้ชายจริงๆซึ่งผู้ชายเกาหลีที่คิดแบบนั้นอะอย่างน้อยเขาเดินเข้าไปในร้านนะเขายังได้สกินแคร์ที่ดีกลับมานึกออกไหมแต่ที่ไทยอะคนคิดแบบนี้เดินเข้าไปในร้านอะอาจจะได้น้ำยาล้างจานกลับมาแทนเก็ตไหมคือสกินแคร์ที่แรงเกินไปสำหรับผิวจริงๆอะก็เลยคิดว่าอยากให้ที่ไทยอะมีสกินแคร์ผู้ชายที่อ่อนโยนเคารพเกราะป้องกันผิวมากขึ้นเหมือนที่เกาหลีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยที่เกาหลีคือเทรนด์ของการใช้สกินแคร์ทุกอย่างในรูปแบบสติ๊กเป็นแท่งคือเมื่อเดือนก่อนเนี่ยอีกไปที่สิงคโปร์มานะครับไปเจอกับผู้ผลิตโรงงานสกินแคร์เกาหลีเจ้าหนึ่งที่เขาผลิตให้หลายๆแบรนด์อย่างนี้นี่แหละเขาก็ถามว่าเฮ้ยคนไทยอ่ะไม่อยากได้สกินแคร์ที่เป็นสติ๊กหรออิงก็แบบคิดหนักเลยว่าเฮ้ยคือ perception ของคนไทยเกี่ยวกับสกินแคร์ที่เป็นสติ๊กคือไงสกปรกครีมอะมอยส์เจอไรเซอร์อะทำไมต้องเป็นสติ๊กอะแล้วปาดเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นเอามาปาดใหม่แล้วมันไม่ติดเชื้อหรอใช่ไหมคนเกาหลีเขาคิดตรงกันข้ามเขาคิดว่ามันสะอาดกว่าสกินแคร์พวกนี้เพราะอะไรตั้งแต่โควิดมาเนี่ยคนเกาหลีจะมี perception ว่ามือของเราสกปรกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่ใช้สติ๊กอะมันก็เป็นการ avoid การที่ต้องเอาครีมอะลงไปบนมือเราก่อนนะครับแต่ว่าพูดได้ละกันว่าจากในมุมมองของการทำสูตรหรือว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยเราก็ใส่สารกันบูดเข้าไปในนั้นเพื่อ make sure อยู่แล้วแหละว่ามันไม่เกิดการปนเปื้อนนะครับอาจจะเป็นแค่ perception ของผู้บริโภคเท่านั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่อิงไม่ค่อยเห็นด้วยเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นในออลิฟยังกันบ้างดีกว่าเนอะเพราะว่าช่องพลิกหลังกล่องเรามีอะไรที่เห็นด้วยเราก็ต้องมีอะไรที่ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับอย่างแรกนะครับที่เห็นตอนเดินเข้าไปในร้านออลิฟยังคือป้ายมหึมานะครับที่เขียนว่าออลิฟยังท็อปพิกแบบว่าเป็นคณะกรรมการของออลิฟยังที่เขาเลือกคัดสรรมาให้แล้วว่าเป็นสกินแคร์ที่ดีมากๆเลยตัวแรกมันคือเซงกับ Perfect Whip นะครับโฟมล้างหน้าคู่ปรับของช่องพลิกหลังกล่องหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าอิงแบบไม่ชอบเซงกะตัวนี้เพราะว่าค่า pH มันสูงมากนะครับใช้แล้วกรอบป้องกันผิวแบบระคายเคืองมากๆนะครับก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยผู้บริหารของออลิฟยังโดนปืนจ่อหัวอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดโดนแบล็กเมลอยู่ก็ให้ส่งอีเมลมาได้ที่ info@askincare.com นะครับเดี๋ยวเราจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่ากำลัง controversial มากๆเลยที่เกาหลีตอนนี้นะครับคือกันแดดของ Etude นะครับตัวใหม่ชื่อว่า Director Price Sunscreen นะครับต้องเท้าความกลับไปเมื่อ3 ปีก่อนนะครับที่เกาหลีเนี่ยเขามีข่าวใหญ่ออกมาที่สะเทือนวงการมากๆเลยว่าแบรนด์กันแดดหลายๆแบรนด์โกงค่า SPF ไม่ตรงปกโดนจับไปเยอะมากๆเลยซึ่งหลังจากนั้นมาเนี่ยกันแดดเกาหลีเนี่ยทุกแบรนด์เขาก็จะแข่งขันกันว่าใครน่าเชื่อถือมากที่สุดซึ่งแบรนด์ Etude เนี่ยเขาก็แก้ไขปัญหาหรือว่าหาโซลูชันโดยการจ้าง Director Pie นะครับเขาเป็น Editor in Chief คนเก่าของ Elle แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ดังของเกาหลีนะครับซึ่งเขาก็จะรีวิวส่วนผสมพวกนี้แหละแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่มี controversy เยอะเหมือนกันเขามักจะโปรโมท clean beauty นะครับแล้วก็โปรโมทแบบ anti science อย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีเคสที่รับสปอนเซอร์แล้วไม่แจ้งเหมือนกันคือเป็นคนที่ก็ไม่ได้ขาวใสอ่ะคนเกาหลีก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยเขาเหมาะแล้วหรอที่จะเป็น presenter หรือว่าตัวที่ยูอ่ะ develop product กันแดดร่วมด้วยก็เลยเป็นการโต้เถียงกันอยู่ที่เกาหลีตอนนี้ตัวสุดท้ายนะครับที่อิงก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับตัวนี้เหมือนจะเพิ่งเข้าไทยนะเหมือนเขาจะเพิ่งจ้าง KOL หลายท่านเพื่อไปโปรโมทนะครับ มันคือตัว Eucerin Even Radiance 2 Steps นะครับคำถามของอิงคือทำไมต้องแยกผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น2หลอดนะครับถ้าดูส่วนผสมนะสเต็ปแรกนะ Active ก็จะมี Niacinamide แล้วก็มีสารสกัดรากชะเอมเทศนะครับสเต็ปที่2เนี่ยก็จะมี Niacinamide เหมือนกันนะครับแล้วก็มี Zinc PCA ลดความมันนะครับ Ascorbyl Glucoside เพิ่มความกระจ่างใสแล้วก็ Glycerol Glucoside กับ Panthenol ช่วยดึงน้ำเข้าผิวนะครับคำถามของอิงคือทำไมต้องแยกผลิตภัณฑ์ออก
มาด้วยกันทำไมไม่รวมเป็นหลอดเดียวไปเลยนะครับรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการสร้าง SKU เพิ่มเติมหรือเปล่าเพื่อแค่จะได้ขายในราคาที่แพงขึ้นดูเป็นการสร้างขยะโดยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดมันเป็นส่วนผสมแบบ retinol หรือส่วนผสมอะไรที่มันต้องอยู่ด้วยตัวเองจริงๆก็ยังพอ justify ได้ว่าจะต้องแยกแต่ในมุมมองอิงสองตัวนี้มันยังซ้ำซ้อนกันไปนิดนึงอยู่แล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแยกนะครับโอเคครับสรุปว่าความลับผิวดีของคนเกาหลีคืออะไรกันแน่นะครับอิงสรุปได้เลยนะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความลับอะไรหรอกนะครับคนไทยหลายๆคนจะชอบคิดว่าอุ้ยคนเกาหลีผิวดีรูขุมขนไม่มีเลยแบบ glass skin สุดๆนะครับมี halo effect กับว่าคนเกาหลีคือผิวดีมากๆเลยอิงจะบอกจริงๆแล้วตอนไปเกาหลีคนเกาหลีก็มีสิวกันเยอะนะมนุษย์ทุกคนมีปัญหาผิวที่เหมือนกันหมดนั่นแหละสุดท้ายแล้วก็วิธีการรักษาก็เหมือนกันนะครับผิวคนเกาหลีก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องดีไปกว่าผิวของคนอื่นนะครับผิวมนุษย์คือผิวมนุษย์ส่วนผสมที่ใช้รักษาปัญหาต่างๆก็เหมือนกันไม่ว่าคุณจะมีผิวแบบไหนก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังท้อกับปัญหาผิวต่างๆอยู่เนี่ยไม่ต้องรู้สึกว่าฉันจะต้องรอไปเกิดใหม่ชาติหน้าเป็นคนเกาหลีนะครับคุณสามารถมีผิวดีได้ชาตินี้ถ้าเกิดคุณเลือกส่วนผสมให้เก่งนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้วันไหนนะมารีวิวให้เต็มๆอีกทีดีกว่าเพราะวันนี้ก็เป็นแค่ first impression เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจตัวไหนก็มาคอมเมนต์บอกอิงได้ด้านล่างนะครับว่าอยากให้อิงรีวิวตัวไหนเป็นพิเศษนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่คอยติดตามอิงแล้วก็ขอบคุณมากที่อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับเราไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย